ช้างก็มีหัวใจสวัสดีค่ะน้องๆวันนี้มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังแต่ก่อนที่จะไปฟังน้องๆลองทำกิจกรรมต่อไปนี้ก่อนนะคะร่วมด้วยช่วยคิดนักเรียนคิดว่าช้างฟังภาษาคนเข้าใจหรือไม่ทำไมถึงคิดเช่นนั้นช้างฟังภาษาคนเข้าใจเพราะสัตว์และเจ้าของจะต้องมีความรักความผูกพันกันดังนั้นเมื่อเจ้าของพูดสัตว์ก็จะฟังและเข้าใจเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่าจากเรื่องช้างก็มีหัวใจต่อไปนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันนะคะอ่านคล่องร้องเล่นช้างก็มีหัวใจพูดเพราะช้างถูกใจจะว่าง่ายไม่ดื้อดึงถ้าดุจะมึนตึงเสียงโกรธคึงจะดื้อใสถึงแม้จะเป็นช้างรู้ไว้บ้างมีหัวใจใจใครก็ใจใครพูดเพราะวายได้ไมตรีฟังกันแล้วคนเก่งลองมาอ่านพร้อมกันนะคะพูดเพราะช้างถูกใจจะว่าง่ายไม่ดื้อดึงถ้าดุจะมึนตึงเสียงโกรธคึงจะดื้อใสถึงแม้จะเป็นช้างรู้ไว้บ้างมีหัวใจใจใครก็ใจใครพูดเพราะวายได้ไมตรีน้องๆคะเรามาพักดูคำศัพท์จากเรื่องช้างก็มีหัวใจกันดีกว่าค่ะเมื่อน้องๆได้ฟังเรื่องช้างก็มีหัวใจแล้วเรามาดูคำศัพท์จากเรื่องนี้กันนะคะเริ่มจากพูดเพราะหมายความว่าเปล่งเสียงออกเป็นถ้อยคำที่อ่อนหวานน่าฟังถูกใจหมายความว่าชอบต้องใจถูกอกถูกใจดื้อหมายความว่าไม่ยอมเชื่อฟังหรือทำตามโกรธหมายความว่าขุ่นเคืองใจอย่างแรงไม่พอใจอย่างรุนแรงไมตรีหมายความว่าความเป็นเพื่อนความหวังดีต่อกันเมื่อน้องๆได้รู้จักคำศัพท์จากเรื่องช้างก็มีหัวใจกันแล้วเรามาอ่านทบทวนกันนะคะพูดเพราะช้างถูกใจจะว่าง่ายไม่ดื้อดึงถ้าดุจะมึนตึงเสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ถึงแม้จะเป็นช้างรู้ไว้บ้าง
มีหัวใจใจใครก็ใจใครพูดเพราะไว้ได้ไมตรีก่อนจากกันในวันนี้เราทำกิจกรรมสนุกๆ กันนะคะร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องช้างก็มีหัวใจการพูดจาไพเราะเป็นสิ่งที่ดีเพราะจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็ยังต้องการให้เจ้าของพูดจาด้วยดีๆใช้เดียวตอนเพราะเราคู่กันจงเติมคำที่ขาดหายไปให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์พูดเพราะช้างถูกใจจะว่าง่ายไม่ดื้อดึงถ้าดุจะมึนตึงเสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ถึงแม้จะเป็นช้างรู้ไว้บ้างมีหัวใจใจใครก็ใจใครพูดเพราะไว้ได้ไมตรีพูดเพราะช้างถูกใจจะว่าง่ายไม่ดื้อดึงถ้าดุจะมึนตึงเสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ถึงแม้จะเป็นช้างรู้ไว้บ้างมีหัวใจใจใครก็ใจใครพูดเพราะไว้ได้ไมตรีสนุกกันไหมคะน้องๆแต่น่าเสียดายที่เวลาหมดเสียแล้วไว้มาสนุกกับภาษาไทยกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ